มาดีสวัสดีฮะได้ข่าวว่าด็อกบาเล่นโคตรยากเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมยังไม่เปิดเลยนะเดี๋ยวว่าจะเปิดคืนนี้สวัสดียูเซอร์505377097592ด้วยครับผมชื่ออะไรจะยาวขนาดนั้นล่ะครับสวัสดีครับผมได้ข่าวด็อกบาเล่นยากวันนี้เห็นในกลุ่มนี่โพสกันเต็มนะได้ด็อกบาไปแต่เล่นโคตรยากว่ะด็อกบาร์เล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงผมจะเปิดดีไหมคืนนี้ถ้างั้นน่ะด็อกบาร์บอกเล่นยากอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ยเซอร์ดีเบียอิจฉาคนมีทองเยอะได้ข่าวด็อกบาร์เล่นยากว่ะโอ้โหไม่ต้องเปิดแล้วมั้งถ้างั้นน่ะด็อกบาร์เล่นยากขนาดนี้มีครับใช่คนแรกเลยดีครับสวัสดีน้องโน่สวัสดีครับสวัสดีครับได้ข่าวว่าจริงเหรอวะมาจะพูดได้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันได้ข่าวว่าด็อกบาร์วันนี้ขนาดมาวันแรกเปิดวันแรกหลายคนบอกเล่นโคตรยากนะครับในกลุ่มคือบางคนเปิดได้ฟรี100 ทอง100 ทองเปิดได้ฟรียังบอกเล่นโคตรยากนะครับด็อกบาร์มันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอผมถามจริงก็แค่เลี้ยงบอลไม่ดีส่งไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็อะไรอีกมันก็อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่ได้ช้ามากหรอกผมว่านะครับบาลานซ์สมดุลไม่ต้องเอาแข็งแกร่งอย่างเดียวนะครับใจเท้าก็ดีนะเนี่ยถึงว่าไฮเลยนะเว้ยไม่ดีได้ไงสกิลมีทั้งสับขาหลอกลูกหม่งลูกยิงเฟิร์สไทม์ช็อตวันทัชพาสแอเรียลเสริมลูกหม่งเข้าไปอีกไหนจะมีไฟติ้งสปิริตอีกไม่โหดได้ไงวะด็อกบาร์ตัวเนี้ยทำไมคนเขาบอกว่าด็อกบาร์ไม่โหดวะสวัสดีมอสครับผมมาคนแรกเลยสวัสดีคุณวัศกรขอบคุณติดตามครับผมสวัสดีครับสวัสดีนาวินสวัสดีเควชั่นอะไรนะเครื่องหมายพี่เป็นแฟนทีมไหนโอ้โหต้องบอกตรงๆว่าลิเวอร์พูลดิครับไม่เชื่อก็ดูจากโปรไฟล์ได้เลยครับด็อกบาร์ทีมชาติไอวอรี่โค้ชเนี่ยสวัสดีครับโอ้โหไหนใครมีด็อกบาร์ผมขอเจอคนที่มีด็อกบาร์หน่อยไหมเอาแค่โหม่งพอใช่ไหมลิเบอรี่ดีไหมโอ้โหคนนี้มันต้องมีว่ะขอให้อัปเดตครั้งหน้ามีอาเยนล็อบเบนมานะสาธุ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 ใครอยากให้ล็อบเบนมากดไลค์เลยครับผมอยากเห็นล็อบเบนมาในอีฟุตบอลนะครับโคนามิไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเพราะว่าผมเอาแน่ลิเบอรี่นะครับผมรอล็อบเบนด้วยผมเอาแน่ลิเบอรี่นะครับมาดีครับสวัสดีพานุกรครับผมมาเล่นด้วยเข้ามาเลยใครมีด็อกบาร์นะเกมแรกเปิดคนดูแล้วกันนะครับหรือไม่ก็กดซัพพอร์ตโดเนทลิงก์หน้าจอสนับสนุนช่องของผมได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับมาเอาหน่อยดิมาใครมีด็อกบาร์ผมขอเจอคนที่มีด็อกบาร์เท่านั้นเข้ามาขอวอร์มก่อนนะเกมนี้ขอวอร์มนะครับขอวอร์มก่อนขอบคุณไลค์ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยใครมีด็อกบาร์เข้ามาเลยเอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละมอสเล่นไหมมอสคน2โนเล่นไหมโนคน3จบแค่นั้นแหละซัพพอร์ตเข้ามาผมชวนเล่นหมดแหละครับมาบีคนนี้มีไหมโอลิเวอร์คานคนนี้ขอบคุณไลค์ครับคนนี้เขามีไหมด็อกบาร์เรามาดูกันถ้ามีด็อกบาร์ผมเล่นเลยไหนด็อกบาร์ไม่มีออกเตะหมดออกไปด็อกบาร์เก่าไม่เอาตัวใหม่มาเข้ามาใครมีด็อกบาร์เข้ามาพร้อมเจอเข้ามาใครมีด็อกบาร์ขอบคุณอะไรครับมาดิ Why did you kick me you don't have dog bar okay understand มาอนาวินมีไม่มีออกแค่นั้นแหละดูดิมีเอโต้นะด็อกบาร์ไม่มีออกไปก่อนด็อกบาร์อยากเจอด็อกบาร์เข้ามาดิโอ้โหหาคนเล่นมันยากจริงๆหาคนเล่นมันยากจริงๆไหนด็อกบาร์เข้ามาครับใครก็ได้เข้ามาอยากเจอด็อกบาร์ขอบคุณไลค์ครับผม
อยากเจอด็อกบามาดิสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีคุณประยูนด้วยใครวะเนี่ยใครคือประยูนวะวันนี้เปิดอีกไหมมาเข้ามาด็อกบารอนานแล้วเองคือใครวะเนี่ยประยูนเองคือใครวะเนี่ยเองเปลี่ยนชื่อหน้าเบื่อโอ้โหโอเคมาถ้าจำไม่ได้ใช่นะไหนอะมาคุณบับเบิลคอนคุณมีน็อกบาร์ไหมผมอยากเจอจริงๆน็อกบาร์เนี่ยไหนอะเฮ้ยโอ้โหด็อกบาร์เก่าไม่เอาเราจะเอาด็อกบาร์ใหม่ไปออกไปเตะหมดไม่สนใครมาด็อกบาร์เข้ามานี่ผมจัดชุดนี้จะรอเจอเนี่ย QC ดีครับซีพี่มณฑลด้วยดีครับมาวันนี้เปลี่ยนปีกนะครับวินิซิอุสเล่นด้วยแย่งเข้ามาเลยเล่นด้วยแย่งเข้ามาเลยคุณมินคุณเมาส์เข้ามาเลยครับแต่ถ้ามีด็อกบาร์เล่นเลยถ้าไม่มีด็อกบาร์เตะหมดอะอยากเจอด็อกบาร์เนี่ยวันเนี้ยเกมแรกเนี่ยมาดิหรือว่าถ้าอยากเล่นทุกวันกดซับสนับสนุนช่องได้ครับผมมาไหนอะด็อกบาร์ถ้าไม่มีผมเปิดกับมอสเลยนะมอสเตรียมเข้าเลยถ้ายังไม่มีด็อกบาร์มอสเปิดเลยมอสมาเปิดเร็วนี้ถ้าไม่มีด็อกบาร์อ้าวมาได้ลุ้นครับด็อกบาร์มาไหมด็อกบาร์ยังได้ดิเปิดโมงอะด็อกไหนด็อกบาร์ไม่มีด็อกบาร์ครับไปเซยูกู๊ดบายไปครับผมไปก่อนมอสเข้ามาเลยI want to meet you แปลว่าอะไรวะเฮ้ย I don't have dog bar no I want dog bar โอเค I want meet dog bar you know now อ่ะเข้าใจเล่นด้วยครับเอ้าขอบคุณโซเคิร์มนี่มันชื่ออะไรวะโซเคิร์มเข้ามาเลยมีคนกดซัพพอร์ตมาขอบคุณมากครับผมมาเปิดซัพพอร์ตเลยทางนั้นจบด็อกบาร์มันหายากหาเย็นจริงๆแล้ววันนี้คือมีกันบึ้มบั้มมาเข้ามาแล้วโซเคิร์มชื่ออะไรบอกมาด้วยมาระหว่างรอนี่แต่เอโต้เนี่ยผมว่าน่าจะเอามาแทนไม่ใช่เอโต้ลิเบอรี่ผมว่าจะมาแทนดิมาเรียนะทันไหมด็อกทันเดี๋ยวให้ซับใหม่ก่อนขอบคุณคุณโซเคิร์มครับผมกดซัพพอร์เตอร์สนับสนุนเพจ thank you ครับขอให้หมั่นนะครับผมชีวิตเจริญนะครับลูก้ามูดิตเจอคนใหม่เลยดีกว่าลูก้ามูดิตครับรอแป๊บครับจัดไปครับชื่ออะไรมาดูดิมาดูคนนี้นี่ว่าเขาจะมีด็อกบาร์หรือเปล่านะแต่ไม่ได้แล้วแหละนะครับเล่นกับซับดีกว่ารอนานละ7 นาทีละรอนานก็อาจจะเป็นทอนหัวใจไม่มีด็อกบาร์แต่มีโอซิเมนเขาเรียกว่านิวด็อกบาร์ไหมคนเนี้ยโอ้โหมีมาตินเนลลี่99นะครับเอาเรื่องดีครับสวัสดีคุณนนนี่เดอะซิตี้เซยูกู๊ดบายมาสวัสดีครับโอ้วันนี้ไม่แจ้งเลยวะแป๊บนึงมาได้เล่นแล้วแหละรอคุณโซเคลิ้มชื่ออะไรวะครั้งแรกเลยหรือเปล่าดีเยโรบาขอบคุณไลค์ครับผมเราก็มีแค่รุดกุลลิตนี่เหรอนิวด็อกบาร์ได้ไหมมงได้เหมือนกันนะมงพังหมดเนี่ยรุดกุลลิตเนี่ยกองหน้ายัน CM อ่ะ
ขอให้บอกเปิดโมงยับพี่ทำไมพี่แบนผมล่ะเอาบอกว่าอยากเจอด็อกบาร์ไงขอเจอด็อกบาร์เตโมแต่ไม่มีด็อกบาร์เล่นกับซับก่อนด็อกบาร์เขาว่าเล่นยากจริงก็เลยว่าเลขนี่เลยครับนั่นเลยเอาไปวันนี้เปิด900ได้10ตัวโอ้โหหัวจะปวดเปิด910ตัวแล้วทำไมผมเปิด 1,000 ได้10ตัววะทำไมผมเปิด 1,000 ได้10ตัววะด็อกบาร์เก่าได้บอคนนี้ป่ะนี่เอโตบอมาเซอ้าวก็เองไม่มีด็อกบาร์ไงพี่ยากเป็นฮะพี่บากพี่บากลิเบอรี่นะตกใจอ่านอะไรวะลิเบอรี่โหดอยู่แล้วโหดไปเลยคันเว้าอีสานนี่ปันจัดอ่านได้ชอบเนี่ยมูอีสานเนี่ยเบิร์ดมาเอาเว้ยผมลองหนึ่งตาตัวอย่างการชไนเดอร์เอาแล้วดีไหมนะโอ้ยอาร์เซนอลเยอะจัดโอ้โหบางโมร่างที่ชอบมากที่สุดแล้วก็ผมไม่มีด้วยไปก่อนนะครับ900ได้เบิร์กแคมป์กับด็อกบาร์ทำไมดวงดีจังอะดีกว่าหมายถึงชไนเดอร์ดีกว่าเหรอหัวปวดนะถ้างั้นอะยินดีด้วยครับเจ้าสิรวยแท้บอแมนบอมามอสรอเลยมอสเข้ามาเลยมอสโน่ที่จำได้ป่ะนะมอสโน่ก่อน Absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something. A beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport round here. Not the kindest. But regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre, and the decibel levels are rising. พวกบาเก่งไหม And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. ในวัดมันยังนั่นไปอะ Well, if you did just miss it, we are up and running จำดิครับคุณต้อง That is good คว้าโอกาสนี้ให้ได้ A lot of space here, a real opportunity. เฮ้ยเอา Gets his pass away. เฮ้ยโอ้โหแรกอ้าวแต่ได้อยู่แต่มันแหลกจังหวะแรกอะโอ้เสียดายจัดเลยพี่ทำไมไม่มีบล็อกบาเขาเล่นอะไรวะอันนี้กดซับไงพี่สอนหาแผนที่ใช้หน่อยแผนนี้หายไปแล้วขอบคุณเล่นแต่เกมครับผมกดติดตามแผนนี้หายไปแล้วครับหายไปแล้วนะแผนนี้เล่นอยู่แผนเดียวเนี่ยให้เจ้าวาดกดให้เองก็เดือดเกินไปเฟกกลับโอ้โหสันวะ Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. ตัวไปแล้วครับเสาสองเจอกันลุดกุล There's much frustration as to the lack of a touch to finish that off. กุลิดมงเบ้าค่อยๆไปเพื่อนจบจัด And now the breakaway. Maldini does really well to win the ball there. It's the sort of situation that they'll want to capitalize on now. ช่องนั้นแล้วกุลิดโอ้โหถ้าถึงนะแต่หลังหน้าดีครับสวัสดีพิรวิทย์นะครับผมถ้าถึงแล้วก็เมื่อกี้ได้ยกนะได้ชิปนะแจ๋วเลยอ้าวขอบคุณกดดันอ่ะประตูกดดันว่ะขอบคุณอะไรครับไปก่อนตัวนี่แทงบอลได้
ดับโอ้โหดับเบิลดันหาช่องล้ำว่ะโอ้ดับเบิลดันหาช่องยังโอ้โหยังไม่เข้าอยู่อ่ะจุดวันนี้เล่นทีมหลักซ้อมไว้ก่อนครับดีครับพี่ว่ามีโค้ชโอ้โหถ้าลิเวอร์มาก็ดีเจเกนครอปเฮ้ยแล้วได้ตัวด้วยNow it's Vinicius Junior. เดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดพวกสำรองเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดแล้วก็1-0 Gabriel tries to clear. มาเปิดก่อนวันนี้มาเปิดก่อน Gabriel Jesus played out to the left flank. Now it's Neymar. เอ้ยชอบแบบนี้เล่นเป็นตัวของตัวเองนะเล่นท่ามเลยครับชอบจัดแต่พวกสับขาหลอกหมุนตัวดับเบิลทัชชอบจัดมาเหมือนได้เจอตัวเองอีกคนนึงนี่ไงแล้วก็1ไปก่อนดิเอาเรื่องมีสลันเล่นได้ไหมสลันเลยเหรอวะIt's also changed mindsets and moods in both teams, and it had to be him. มานับ1ขอบคุณแชร์ด้วยครับแชร์เดียวพอนะ thank you ครับ And how about the timing of the pass and run? They've worked it before, and no doubt they'll work it again. วินิซิอุสโอ้โหเสียดายว่ะขอบคุณไรครับนี่ถ้าเป็นตัวที่แบบมีความสามารถในการยิงกุลิตเลิศลูกเกมลูกยิงมาครบตัวอันตรายอะไรล่ะขอบคุณไรครับผมสวัสดี MG December แถวลิตเล่นกันรับกันครับผมเฮ้ยโอ้โหลูกนี้ต้องโดนแล้วว่ะวันนี้ไม่ได้เล่นคู่ครับผมไปครับออกข้างวนล็อกเบาดี There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defense on the other. มาดิเขายังไม่มีโอกาสนะประคองไว้ก่อนครับไปมา Modric เฮ้ยส่งไปเปลี่ยนก่อน moved on forwards. เดี๋ยว Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. Spot on, Peter. ทำไมจ่ายเบื่อขนาดนั้นวะโมดิตไปถึงแล้วนะ And it's Modric. โอเดกาดกระแทกไปซ้ำหมดรูปเลยนะครับ Modric จูดโอเค Now there's a fine 2 ball. สวยขอบคุณตามเสียงภาคอังกฤษครับผมภูริวัฒน์วันนี้ผมได้แม็กอะไรนะแม็กโทสวัสดีครับสวัสดีคุณก๊อฟไรเดอร์มีเทคนิคเจอหลังห้ามนะครับโอ้โหเจอหลังห้าออกสวัสดีเต่าฟิตหลังห้านี่ก็เจาะยากนะเว้ยหลังห้าเจาะยากนะแต่ถ้ารวนแล้วผมว่ารวนเลยนะไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าหลังห้าคือถ้าโดนลูกนึงแล้วเนี่ยก็จะเจาะได้สบายเลยครับมาแผนนี้หายไปแล้วครับผมแชมป์มาเป้ทีมชาติฝรั่งเศสคมวิ่งเร็วใช่มาเป้โกงทุกล่างเลยครับคุณกันมาเป้คือเก่งทุกล่างเลยอะเล่นด้วยจองคิวลิงหน้าโปรเลยครับผมขอรุดแมวถ้าขอไม่ให้เสมอโดนจุดโทษไหมครับมันไม่เสมอดีครับผมคุณเอามาสวัสดีครับขอบคุณไลค์ครับ Spain take a 2-goal lead and things should be comfortable from here on in. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other. สวย He's in space and looking for options. เจ๋ว This is what good chemistry. โอ้โหWell, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
สวยระบบ They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department แล้วก็กาปั่น Now who's going to be first to this ยังลูก 3 looking for safety spread out to the ไม่ left เกิดมอสเตรียมเลย The message is clear none shall pass Now the counter ตัวไหน Kaka ดับเบิลทัชแล้วโอ้ยจุดดับฝันกาก้ายิงไกลเฉย to Messi มา out to the left it goes ลอยครับ confirmation สวยจีครับ and ผ that ม will be the final act Spain เล่น did it ใช่ครับ terrific team effort to satisfy both the boss and the fans Pullet taking in the accolades having been named man of the match ตัวสร้าง and เล่นยังไงถึงจะ deservedly เก่ง so ผมว่าเล่นบ่อยๆ You ว่ะ look back on the ผม game ก็ then ยัง Jim เล่นไม่เก่งเลยนะ Spain were victorious here and rightly so มอส when นะ you're กุ allowed ลิต free เกิดอีก license แล้วครับ to ผม strut your stuff in wide positions กุลิต we นี่ can only คือ see ของ one แท้ winner เปิด and หน้า if that เปิด wasn't ครับผม hard คื enough น for นี้ the จะทำฟูลทีม opposition the บาเยิ link-up ร์นรอ play was outstanding ผม too สายฟูลทีม My thanks to Jim we both wish you a very good evening 4-4-4-6แก้วปะล่ะขอบคุณครับจีครับนี่กดซัพพอร์ตได้นะเล่นได้เลยมีคิวจองมาได้เลยครับผมลิงก์โดเนทอยู่หน้าโปรครับผมมาจานมอสลงแรงเกมประเภททุกเกมเลยมันเก่งไงเล่นง่ายไม่ได้ยิงเลยหัวหน้าพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่จัดมาพรุ่งนี้มาใหม่นะรอเล่นอยู่ทันครับเฮ้ยจานมอสก่อนดิจานมอสจานโน่มาผมจะเอามาแทนเดอะบอยอ่ะกลางรุกสไตล์อะไรอ่ะครีเอทีฟเพลย์เมคเกอร์เหรอครีเอทีฟเพลย์เมคเกอร์มีไม่เยอะนะโอเดการ์ดเอาไหมเท้าซ้ายเดอะบอยมันเท้าขวาเอาไหมอ่ะแต่ว่าเดอะบอยมันท็อปเลยนะเสือเดียวนิวเดี๋ยวประมาณ5น้องนิวดีครับใช่ครับขอบคุณติดตามครับผมเสียงภาคอังกฤษตัวสร้างจังหวะก็ Creative Playmaker แหละเกมล็อกผลทำไมมันล็อกเปิดเหรอโดนเมื่อกี้เปิดอ่ะโดนเมื่อกี้เปิดอ่ะจานมอสโอ้โหชุดใหญ่ว่ะจัดชุดใหญ่เฉยวันนี้จัดชุดใหญ่เฉยด็อกบาร์เก่งไหมเนี่ยรอดูเลยครับเกมนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเฉย3ตัวใหม่ครับผมลงพร้อมกันเลยยิงให้พลุนโอ้โหมาแล้วจ้าขอบคุณไลค์ครับเอาแล้วขอผลเสนอไหมจะได้ดวลจุดโทษเอาใครผมจะเล่นในเสมอทำไมเนี่ยผมต้องรู้แพ้รู้ชนะไปเลยผมว่าจะคิดในเกมมากกว่าทำไมมันล็อกไว้แต่ละทีประมาณนั้นหรอมาแล้วที่จะวิ่งไว้ไม่เอาทีมเราเกิดจากทีมการมอสไง Conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here. Points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates. But regardless of that, there's a great thrill here and much excitement for the game ahead. ขอ1ก่อนได้ไหม And expectations are rising, and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. โมดิตขวาโอกาส Well, as you can see, we've already started here. นี่ไม่ขนามือไม่ขนามือ And he was there to get a vital touch. Really sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it. หลบไป1 He's left his man. หลบไป2โอ้โหช็อตจะยิงโอ้โหอาโน Casillas deals with it effortlessly. เกินไป
เฮ้ยมาเกว่ะอะไรอะดีครับแอปเดย์เอาใช่เหรอเป็นแอปเดย์ซะแล้วเหรอสายตาน่าจะพลาดมัวนะต้องไปเช็คสายตานะ มาดิฮะขอสกอร์ 3-1 เฮ้ยไม่เอาสกอร์นี้จะไปบูลลี่แมนยูอีกแล้วเฮ้ยนี่หัวต่อบอลว่ะต่อบอลไวว่ะโอ้โหเอาแล้วลุยดีอาร์ตยังมาแล้วลองแรงชูตติ้งกันมาเนี่ยหรืออะไรมันมีอะไรวะแรซิ่งช็อตปะโอ้โหเล่นด้วยกดซับแล้วจานด็อกบาร์โอ้โหอย่างพุ่งใช่แล้วบอสเอาที่บอสสบายใจอ่ะน้องชายมุกเก่าเอามารีรันอีกแล้วโอ้โหด็อกบาร์ยิงแบบของแท้ด็อกบาร์ของแท้จะรู้กุลิตหน่อยดิกุลิตยิงโชว์ Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender. เราก็จะดับเบิลทัช Modric was ultimately thwarted there, but it took a few of them to stop him. Well, I think it's good he took the. เฮ้ยรีเรียกฟาวล์อีก Referee's given it. โอ้โหท็อปฟอร์มจานมอสท็อปฟอร์มวันนี้เล่นด้วยความมั่นใจจัดเฮ้ยอย่าบอกว่า He'll try from distance. ดีไม่เข้าข้อ He's done very well to get to ไม่ that. เติมครับ Well, ไม่ as เติมครับผม Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade. ไม่มีตังเติม Ribery. พอไม่มีเลยครับในดี Great ตอนนี้ skill. That's nice. Some good work on the right flank here. ดูไหนก่อนครับ Beckham. เฮ้ยขอบุกช็อตเทท้าย Vinicius Junior. โอ้โห Now who's going to be first to this? ยิงติดอีก And the referee brings the first half to a close. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal. And that is the state of it at the break. 1-0. Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two. เอานาเซอร์มีล็อกบาร์มา Whistle goes, and we start the second half. มาเกย์ดับเบิ้ลทัช Don't need to press the panic button just yet. มั่นใจไป They ไหน may have to tweak their setup first. If they don't grab an early goal in this second half, they can't hold back though. เฮ้ย He's looking to อย่าบอกว่าลูกมงก็มา It's loose and there's a race for the ball. ใจเย็นครับเราไม่รนอยู่แล้วไปขวายกไว้สวยจะถึงหรือเปล่า Of the changes to come soon. Well, I think this is probably a good time, Peter, to make ambitious change. เฮ้ยเดือดเบิร์กแคมป์ด้วย Oh, that's such a good run. เฮ้ยล็อกบาร์เนี่ย please. โอเค Kaka. ไปก่อนครับ Out to the left it goes. ไปก่อนครับแทงอย่างนี้ Now it's Pullet. ไปก่อนใจเย็น And it's ใจ Di เย็น Maria. ครับไปครับ Di Maria. โอ้โห And that interception was most เกินไปดิ necessary. อาร์ตเพื่อนเอาแล้วเฮ้ยดิเบลลี่เปิดบอลไม่แม่นไม่ใช่เหรอนี่ไง Shaw got a long way forward to join the attack. ไม่มาเกด้วยจองเกอริน่าโปรครับ Yes, it is. กูตัวมีซูเปอร์ซับ And we have our very ไปสุ่ม first กูตัว corner. ไง Great leap. ด็อกบาร์มันสร้างปัญหาจริงๆว่ะ And he knows it. Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort then. เองก็เลือดเกินเพื่อนหนักแล้ว Bergkamp picks it up from the ด็อ goal กบา kick. ร์ของแท้ครับเจอเกมแรกก็โดนซะแล้ว Alexander-Arnold มาดิ into the last quarter of an สวย hour. ถึง Ribery.
แถวตัดไปก่อนครับเล่นด้านข้างไม่เกเองก็ไปเรื่อยอ่ะไม่ค่อยแบบนั่นเลยวะไปเรื่อยไม่ชอบไปเรื่อย Threads one in. เอาไว้ Fiddles it through. Looks a good ball through. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. That was just poor decision making and a weak execution. Now it's Pullet. Bellingham! โอ้โหไม่เข้าได้ไง And that's caused a worry or two. Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter. You would have fancied him to at least hit the target. ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ทราบเลยPoorly directed kick from the keeper. He's given it away. Bellingham. ถึงป่ะ Out to the ถึง right. นะล้ำว่ะ The assistant referee has his flag ย raised กเลย for แบบ offside. นี้ตอเรดบูธมีโอกาสอยู่แล้วตอเรดอ่ะตัวใหม่ยังมีหมดอ่ะไอตัวเก่าๆอ่ะ40,000วัตต์ด้วยครับ 1-0 ว่ะดูทรงจบว่ะโอ้โหจีโน่เข้าไปเลย The referee has seen enough. ล็อกบายิง One ไกลด้ goal วย settled it. A tense and exciting game that just got away. Your final thoughts, Jim? โอ้ย It's จุด just a ยื bad นง day ง in นะ the office, Peter. They Tôi look nhìn below ngôn khắp par mai in hết all thế nào areas, kiểu and gì? it has to be cause for genuine worry. หมดการสแต็กเนี่ยยิง2 Many เซฟ thanks ไป to Jim. And with that, it is a very good night to you. 4ตอเรดบูธขอให้มีความเร็วหน่อยแล้วกันนะตัวตอเรดอ่ะเปเล่ไม่น่าจะครับแต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้โคนามิอ่ะภาคนี้ตัวใหม่มาเยอะนะเว้ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวไหนจะมีอะไรลุยคอตต้าอีกไอมาเตเลสซี่อะไรตัวที่โดนซีดานมงอ่ะเฮดบัตไปอ่ะจีครับมอสนานจัดชุดใหญ่เลยอ่ะพูดนี้เลยอ่ะพูดนี้เลยวะทีมหลักปั้นเองใช่ครับผมปั้นเองครับอยากให้มีลีโอน่าจะท็อปจัดอะลีโออะเอาวิดิตมาด้วยแล้วกันเอาคู่เก่งทั้งคู่ลีโอวิดิตคมไปโมดิตมีสิวนั่งไปก่อนมาแกทีมนี้อีกแกดีครับสวัสดีน้องเกี้ยวผมก็อยากปั้นไอดีเองใช่ปั้นยากครับปั้นยากถ้าตัวแบบที่เราชอบเยอะๆนะซื้อคุ้มกว่าแล้วก็มาปั้นต่ออย่างเงี้ย Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something. A beautiful picture under the floodlights. Traffic and transport around here, not the kindest. But regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre, and the decibel levels are rising. เพื่ออะไรนะ And the mood is boisterous. It is a perfect ambience โอ้ for โห the อย่าบอก central โดนโน่ characters ยิงแล้วนะ who are ready now to perform. โอ้โหโดนเปิดโหม่งแล้ว Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt. And here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more. น่าเบื่อเล่นมาน่าเบื่อเล่นมาต่อไปน่าเบื่อแล้วก็ทับนะ น่าเบื่อทับแล้วก็น้องนิว Quick, decisive, and unerring. A textbook example of how to turn defense into counter-attack. That'll do for me every time. เนมาซานโตสสวัสดีคุณชุกการเลยด้วยนะครับผมอ่านชื่อผิดขอไปวินี้ร่างใหม่อย่างโหดนะครับสวัสดีน้องภูเบศร่างใหม่ไหนร่างใหม่นี่เหรอขอบคุณไรครับขอบคุณติดตามมาดิ I doubt very much that this was ไม่ in เคย the ชนะ script. ประมาณน่าจะthat's been 5 วัน intercepted. แล้ว5 เกมติดหรือว่า5 วันแล้วถ้าไม่ได้ทุกวันครับแพ้ทุกวันน่ะตั้งแต่ได้วินิซิอุสมาไม่ชนะเลยเนี่ย Now it's ของ Beckham. เขาจริงว่ะ Alexander-Arnold really added the width there thanks to his willingness to make the run. ว้าวุ่นเลยดิแพ้ทุกวันน่ะ
พ้ทุกวัน Oh, good read. เอาจริงไม่ชนะเลยโอ้โหดูโอ้โหแล้ว Kostic. ขอติดเปริสิตอยู่ฝั่งเดียวกัน Alexander-Arnold บันเทิง promptly onto that, and that is that. บันเทิงครับสองตัวนี้ Interesting ball. ถึงไหมโอ้โห And out to safety. Well, a glitch with the rangefinder there. แล้วหน้ามันก็โมงดีนะวิสรุตเนี่ยทำเป็นเล่นไป A bit predictable. โมงโคตรเก่ง And here's Beckham. รอกันมาโบ And it's Beckham. ใจเย็นครับ Rijkaard. นวดไปก่อน Nice sequence of passes this. It's Bellingham. กลัวชนกันจัง Nice control. เนี่ยเห็นเทนนิสเวิร์ดยังนี่เทนนิสเวิร์ดนะ Passes short and sharp. โอ้โหแล้วจ่ายติดโอ้โหเพื่อนได้อยู่ครับรอเล่น Positioning was spot on. Passes coming off in quick succession here. ช่องนี้แหละลูกโอ้โหโรเมโร Romero gets it away, and that has left him in a heap. Rijkaard. ไปโบ And here's Hunt. Oh, just skips past his man. Now, who's going to be first to this? ยังไม่เกิด Looking tidy in possession here. โอเค Played back in. ไอ้ยาดีแค่ไรก็ดักบอลเก่งเกิน If เล่ they นยัง want ไง to ให้โหดครับ counter, เล่น they ยังไม่โห could ด do ครับ with เนี่ย more จะ speed. โดนลูกสองให้ด้วยยัง And the first half is done. So the Yeah, end of he the first half, fan. both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just คือ one แบบสอง goal, รอบเอง and that is the state of it at the break. วินี้อะนะ 1-0. ไอ้ตัวใหม่โห It's ด a จริง dressing ตัวใหม่โห room ดจริง that needs rousing at half Good time fan. because in truth they've not really been at it so far. Right. If the pep talk works, we may see a very different side second half. We need to. ชุดนี้แหละมงคมจัดไปพลิกเกมดิพลิกเกมไปขอบคุณไรครับพลิกเกมไป So off we go โอ้ once โหจะโด more. นก่อนไหมเนี่ย Spain don't need to press the panic Right. button just yet. They may have to tweak their setup first. If they don't grab an early goal in this second half, they can't hold back though. ไปสวย Good spot, he's seen the run, เฮ้ยจานฟาวเปล่า and that interception แล้ว was ผมจะส่งทำไม most แบบนั้นวะ necessary. It's the sort of ใจพี่ situation อยาก that ให้ they'll ตัวอะไร want to มา capitalise on ตัวอะไร now. หมายถึงอีพิกใหม่เหรอล็อบเบนแล้ว Nesta. เอามาเล่นคู่ลิเบรี่ Spain come out this half somewhat altered. Well, Right. we're certainly going to see a change โอ in เคมีอะไร personnel. ก็ We'll จ่าย see ติด if ห the มดอ่ะ system เฮ้ย changes with it. โอ้โหเกือบเบอยิงสวนนี่ครับ Looks for the finish. Oh, that was no routine save. แล้ว Di Maria เก่ง is เอาแล้ very ว sporting here to acknowledge the quality of the save. Right. A lovely little footballing moment. สวย Alexander Left Arnold has it out wide and ไทย in มง space. คม Last ditch defending, but that'll ๆมา do. ก่อน It's loose now and they want to get it back. ใจเย็น Rijkaard. วนก่อน Kaka. ควายโอ้โหควายตัวนี้เพื่อน Cut it out. กดควายราย That's what การ has to be done now. ไปออก No เดวิด question เบค about แฮ it. ม This is a really front-footed approach. You know, Okay. the interest value in this game might just take off from here. ได้อยู่จ่ายตัดไปดิ Oh, the less Made said it about really. that pass, the better. สวยปั่นโค้งๆฮะ Not the most accurate pass. They've got to make this nice and quick. ไป Nice bit of trickery. Oh, that's nice. Threads one in, แล้วก็รุดฟันนิดตึ๊ด and he knocks it clear. And he's had โอ้ it. โหเซฟ Should have เล่นกับซับก่อน equalised. Well, the lead may be fragile, but the Yeah, keeper no, was me, but I focused have- and strong. แต่ไม่มีออกมาใช้รอบ2 รอบเลยสไตล์ควิกเคาน์เตอร์ครับผมสไตล์ควิกเคาน์เตอร์สายปั่นโค้งๆทั้งคู่โอ้โหเฮ้ยน่าจะได้ว่ะเปลี่ยนใครกันทีเนี้ยเทดอปไปเทดอปคุณไรครับมาดิเอาก่อน
น่าเบื่อรอเลย Spain with the corner. They're first. Robertson plays it short. สวย Alexander-Arnold. โอ้โหหลุดไปนะ Oh, and that is really โอ้โห good ถ้าหลุดไปได้ tenacity. ลุ้นน่ะ AMF ตัวMF พี่ตัวอะไรสำรองเซดอฟไหม Spain, corner number 2 then. Has a shot. โอ้โหเข้าเฉย Scored. โอ้เข้าเฉยเข้าลูกอย่างนี้เนี่ยนะ Back โอ้โห they come. โคตรจะฟุกยิงเข้าลูกอย่างนี้เนี่ยนะ Look, there just wasn't Yeah, much of a Gillen gap to Villar, begin oh, with, and to that's find it, fine, I that's think fine. it was a fine drive. ส่วนตัวคิดว่าตอนเล่น I ตอน don't นี้ think เวอ the ร์ keeper คือ could have เกิน really ก็สุด planned อ for ยู่แล้ว that. I think เข้า he's a ลู bit กอย่าง unlucky นี้ in เหร that อวะ instance. โอ้โหไม่อยากจะเชื่อยิงจ่อๆไม่เข้านะยิงลูกอย่างนี้เข้าเหรอวะรายการโหจะปวด That has certainly made things ลูก interesting. เขียนลูกเขียน Spain surely know by now that they've put so Right. much work into producing the equaliser that When they'll it's a battle on for a million winner. You know, anyway, it's hey. all one-way traffic for them now, and they simply have to capitalise on it. เฮ้ยโอ้โหเกือบเสียหาย Gabriel kept his eye on it, and he's there. โอ้โห Forwards ดู and แล้ว with ดูเขาแท intent. งไปแต่ That's ละลูก positional gold, the utilisation of space. เรานั่งหงอยไปดิแทงอย่างนั้นน่ะ And the number on the board is 3. And here's the chance นี่ to ไงลุดฟาน counter. That looks a good ball through. ลุดฟานจ่ายเซดอฟแล้วยิงสวน He's โอ้ had โห it! เซดอฟจะสกอร์น้อยไปหน่อยเดี๋ยวก็เรียบร้อย And that's that. So it's ended in a Chập draw. đá. Draft and graft and everything จี apart จี from ครั a บ winning โอ้โห goal that never น่าจะช came. นะด้วยลูก An นี้ intriguing contest. ทำไมไม่ยิงเสา And แรก a วะเนี่ย result which at least partly เล่นด้วย satisfies จอง all. คิวได้แล้ว How คุณ would you กันกล้า sum ลิ up งหน้า what โปร we've ครับดู witnessed, นี่ Jim? Listen, the more this game went on, Ma. a draw was always likely to be on the Oh, card. So GG overall, I don't think anyone will be complaining และมี too โอ much กาส about บุก what เรา they've นี่เป็น got. พายุนะเกมเนี้ย My thanks to Jim. We both wish you a very good evening. โอ้โหยิงเข้าครั้งเดียวเข้าเลยเลิฟยาชินเก่งไหมเก่งดีเปิดยังอะโอ้โหน่าเบื่อมะน่าเบื่อแล้วทับนะแหมวันนี้เสมอได้ไงโอ้โหมันควรชนะใช่ไหมโน่พี่ควรชนะใช่ไหมเกมนี้พี่ควรชนะใช่ไหมวันเนี้ยโอ้โหเลยอะแรงไหนแรงดีสามเลยคุณบ๊อบบี้แรงดีสามนี่แหละครับเฮ้ยคนนี้พาวเวอร์เน็ตเวทไปไหนดีกว่าทุกอย่างยิงไม่คมมาเป็นไรสักทีวะเล่นอ่อนทุกวันจริงๆว่ะโรเบโตคาร์ลอสยังไม่ชอบหน้ายังไม่ชอบโรเบโตคาร์ลอสยังไม่ชอบโรเบโตคาร์ลอสเลยจ้ะขอบคุณอะไรครับแผนพี่เอาออกใช่แผนนี้ไปแล้วครับผมแผนนี้ไปแล้วครับบ๊อบบี้แผนนี้ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี่แหละว่ามันออกไปแล้วเพราะว่าผมไปเล่นสล็อตใหม่ใช่ป่ะไอเกมแพนอันใหม่อ่ะแล้วกดไปหาทีมเอ้ามันเปลี่ยนแผนแล้วนี่หว่าดีนะที่ผมเซฟไว้อันนึงไม่งั้นจบเลยสวัสดีคุณดีมิกครับอ่านที่ปักหมุดเลยครับดีมิกอีโวเมสซี่น่าเบื่อมาดิเขายังเดวิดเบคแฮมผมก็ยังไม่ชอบเบคแฮมผมก็ยังไม่ชอบผมชอบตอเลสนะเรียกตอเลสดีกว่ามาผมชอบตอเลสจัดกับตอเลสกันเลยทับรอเลยทับวันนี้เพิ่งแพ้ไปเกมเดียวลูกเดียวด้วยประเด็น 1-0 รอบเดียวได้มุลเลอร์มุลเลอร์เกมรุกโคตรดีไม่เหรอ90เท่าไหร่อ่ะมุลเลอร์ตัวเนี้ยตัวใหม่อ่ะขอบคุณอะไรครับขอบคุณติดตามครับคุณทวัชชัยนาคินเหรอขอบคุณครับมาเต้เมื่อกี้
โมดิตนี่แหละโมดิตเล่น CM ดีกว่าตัวขวาดิมาเรียไปแล้วกันครับตัวซ้ายดาวิดบิย่าหุบเข้ามาในหน่อยแล้วกันให้สอดคล้องกับสไตล์รุดกุลิตเฮ้ยขอติดด้วยต่อเข้าครับแพ้ออกอ่ะผมก็ออกอะดิผมแพ้นะทำไมพี่ใช้มูดิตทำไมใช้มูดิตตอนนี้หาสำรองกลางลุกอยู่ยังหาไม่เจอตอนนี้นิวพี่กำลังหาสำรองกลางลุกกาก้าอยู่ยังหาไม่เจอมีแนะนำไหมเมื่อวานลองเล่นในซีของโปแลนด์ตัวใหม่ก็ยังไม่เข้าอ่ะช้าไปอยากเจอพี่จังตึงไหมไม่ตึงนะครับผมแต่ถ้าอยากเจอกดซับได้หรือไม่ก็ร้อยดวงสนับสนุนเพจนะครับเดี๋ยวรู้เลยว่าตึงไหมแต่ไม่น่าจะตึงBut regardless of that, the fans have found a way of getting here. อยากได้แบบอารมณ์กาก้า and the decibel levels are rising. เพื่อจ่ายโอ้โหคือว่าจะชมเขาหน่อยว่าจ่ายบอลดีจัด gloriously imposing arena. เฮ้ยลูกกุลิตเกิดวันนี้โดนคุมกำเนิดแน่นอนลูกกุลิต Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. โดนคุมกำเนิดแน่ไปบิย่าโมงโชว์ไปสวยครับเฮ้ยอาโน And there's green grass ahead of him. สวยเอ้า Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example. It's the sort of situation that they'll want to capitalize on now. เขาว่ารุดกุลิตเนี่ย Now it's Modric. โมดิซัดเปิดว่ะโมดิทำประตูได้แล้วว่ะเกมนี้อ่ะครับปรับเป็น CM The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side proved the key ingredient. มาแล้วครับโหเติมดีมากโอเคจับบอลก็โอเคอยู่แต่ไกลเป็นนิด Deadlock broken. It's 1-0. Well, this will present the manager with a few interesting options, Peter. Try sitting on this or push on with the opposition. No force to come out. เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ยิงทำไมไม่มียิงขวาคุณนี่2-0แล้วจริงๆอ่ะ Well, we can't question the quality of the run. He'll have to answer for the rest. เกมอะไรอีฟุตบอลครับกิ๊ดโอ้โหมันต้อง2แล้วปะวะหักขวายิงซ้ายโอ้โหเสียดายมากโอ้โห2-0เล่นง่ายเลยนะเว้ย2-0เล่นง่ายเลยนะไม่ชอบว่ะชอบเล่นให้แบบโดนตีเสมออะไรเงี้ยน่าจะแก้เกมเลยครับขอบคุณไลค์ครับผมมาเว้ยมีรหัสแผน 3-1-3-3 เมื่อก่อนเคยเห็นนะ Well, this could be an indication that the team are setting themselves up for the counter-attack here, Peter, and he is very good at that type of thing. เอาแล้วทำชิง He's in plenty of space here. เอาหุ้ย And the whistle's gone. ดีนะล้ำหน้า Presumably for offside. โอ้โหแล้วเอาจัดอ่ะเปิดสวยจัดอ่ะไปก่อนครับผมลูกพี่ Pull it. โอเค Rijkaard. ค่อย Can he get away ๆ here? ค่อยๆไปแล้วแทงบอลดีจัด That looks a cracking ball. He's got away. A lot of space there. สวยมานับ2ดิมาเรียตัวนี้ก็มีโอกาสเห็นเบ็คแฮมก็โอเคอยู่มาดิมาเรียร่างท็อป Lacking for neither time nor space. It could scarcely have been more straightforward. Well, look, he moves and manufactures in unique fashion. This guy is sheer class. Spain get themselves a 2-goal cushion. Oh, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off?
ล็อกสวย Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. ไงมีครับ Bellingham. โอ้โห Right card จ่ายไม่ makes คิด the เลยครับลูกนี้ interception. A lot of space here, a real ที่จ่ายเอ opportunity. งล้วน Oh, it's a promising build-up. This plenty of really nice passing. ๆแจ๋ว Good read, needed to be. เล่นไวมาเข้าไวจัด And the pass is intercepted. ดิมาเรีย Di Maria. And Come that team, bye, interception bye. was most necessary. And that's the end of that. It all started well enough. โอ้เข้าบอลไว Maldini Right. kept aware, and it is ตัว reclaimed 3ต้อง easily. ได้เล่น They've got to make ตัว this 3 nice and quick. Played ต้อง it ได้เล่น through. กูเล่น And จั the บ balls are good. There's the โอ้โห hit. ขอบคุณมาก Decent ขอบ effort คุณมา as ก the ครับ first ผม half draws โอ้ to a โห close. กู Fantastic รีบ excitement towards the end of the half there. เราดู And นั a นอังกฤษ last-minute ครับ chance กดซับ that ได้เลยครับผม really กด should ซับ have ได้ been เลย converted. สมัครสมาชิกหรือว่าโดเนทจ Which องห้อง you ครับ think พี่ we're ว่า up บิ to ย่าใหม่ after กับเก่า 45 ตัว minutes? เก่าครับผม Well, it's looking pretty ตัวเก่า straightforward, 100% Peter. เลย They've got themselves into a very Mà goodตัวเก่า position. นี่ So คื why อแบบ dither from here when they can repeat their คื first อ half ใช่ success เลย with ครับตัวเก่า another show of strength? ตัวใหม่เล่นยากมากเลยส่วน Spain ตัว ahead 2-0, and they Mà. are looking good. เอาเรื่องยื้อเซตินะเว้ยถ้าไม่แพ้ทีมนี้ And the action is back on the way. โอเคเด็ดเกียร์ Well timed, excellent ได้ interception. ไหม And it's Modric. ไป Now it's Eto'o. หล้ำว่ะ Eto'o, big chance! รู้เลย Eto'o is flagged เลี้ยงไป offside. เยอะมากขอบคุณไลค์ครับอุ้ยสวยรายการทุ่มเทสุด And he's quick to snatch it back. Right Eto'o card, chụp. kept his eye on it, and he's there. He's away! There's Mà. the shot! ๆ เอโต้สวัสดีโรนลโดด้วยโดตัวจริง มา And the lead กด is วันนี้กดคืน free! ไว้ It ทุกวัน is คุณติด surely ทำ done! ไว้แสบ Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. Well, it's an inspired Ôi, substitution. lắp đi. Terrific move by the boss. Heads it! สวยครับ No, he didn't Phải. quite meet it right. Well, that's why แนะ we นำ all มูเซ say ล่าเหรอ มี indecision ตัว is 99อ่ะได้ไหม fatal. Oh, nicely intercepted. มู Cancelo. เซียใส่ซุปเหรอ Now it's Mbappe. Flings in อย่าให้ across. มง Bellingham. Played out to the right. เข้ามาในก่อนครับ And it's Eto'o. ขอบคุณ Right เลย card. Spots it Dài cả and nhà ngắn. intercepts. บอกเลยว่าหวาน Di Maria. โค้งๆจาก Hit! โอ้โห Now, โค้ how งๆจาก often do ลู you ก see นี้ that? Well, we were anticipating Đưa cột this. sắp lên chán ta. They're very much set up Support for the lên tay- lên tay counter-attack, thằng người and nè. I don't see it Supporter. changing anytime soon. อ่านี่ปรับหมุนได้เลย They've been denied a chance to develop any rhythm Right. in the passing department. Di Maria. คุณเด้ Now then, the balls come loose. ปล่อยบอลออกด้วยนะ เก๋าเกิน And that เพื่ is อน out of play. Modric. It's Modric! โอ้โหโมดิต Goal! ของแท้ว่ะ Yet another goal in ไม่ต้องยิงแล้วสปันนิ่ง awesome ช็อตต่อไปนี้ performance. ยิงปกติดีก They ว่า are in complete นะครับ charge. ถ้ามันจะง้างนานแล้วก็ไม่ได้เข้าอะไรเลย A moment that needed composure, Anh ấy mới tao and he ngán had đấy. plenty of it. ไม่ต้อง Well, ห่ว he's ง a defender's nightmare. You พร้อ try ม to ยิง send him one way, ตลอดพื้น and he just slips the other. ของแท้กดซับโดยจานต้าข้างคอมเมนต์ที่เป็นรูปโล่ครับผม Spain tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless. Now กา here's จะ the หมงให้ได้ delivery. เลยว่างั้นล่ะ That pass has been well intercepted. เดี๋ยวมาเล่นพรุ่งนี้อีกจัดไป รอเสมอ Now that's Ow, well ow, ow, seen ow, too. ow. อยากเจอกับพี่ Well, the จัง ball ๆอ่ะ just didn't work out นั่น for แห the ละก run ด that ซั he บมันอะไร made. น้องชา Spain clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was Right. always going to be intercepted. สวย And that's been intercepted. And it's Eto'o. เฮ้ยมูดิ Modric. จะโอ้โห
ถ้าไม่ห่างไปก็ได้ลุ้น Well, ให้ it ทีก didn't อ่ะ look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it. Well, I thought they got off lightly there. The odds were stacked against them. Passing nice and neat. แล้วมูดิตจ่ายแอด And the Ui. shot! It's loose now, and they want to get it back. เต็ม Surely ก็เอาเรื่อง hits the net. เลยเอาพลังโฮไม่มีว่ะ And so clear that one side are so... ได้เดี๋ยวทับก่อนนี่ And that's that. เดี๋ยวทับก่อน A demolition, ทับก่อนแล้วเกี้ยว destruction, เอ้ยแล้วนิ annihilation. ว They ทับ simply เกี้ยว ran นิว away with it. เอ้ย So ทับนิว voted เกี้ยว man of the match GG and ครับผม deservedly มา so. ทับมา How do you look back on the game then, Jim? Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid เอา off. คืนวันนี้ For เอา me, คืน they เว้ย were persistent and ruthless. เอาคืนกุลลิตเว้ยโมดิเล่นดีว่ะปรับเป็น CM แล้วเกิดเลยอ่ะเกิดจัดผมครับวันนี้เล่นไม่ออกมันก็ต้องอย่างนั้นแหละแนะนำมาม่ารสเด็ดทีสวัสดีเลิฟยูมายอมใช่ไหมเฮ้ยมันก็มีแพ้มีชนะเรื่องปกติโถอยากเล่นรอก่อนนิวอีกเกมหนึ่งเล่นด้วยจองคิวแล้วครับคุณโฟลิงก์อยู่หน้าโปรครับมาน้องทัพประสานยืดสถิติไร้พ่ายไปช่วงนี้เดี๋ยวก็มาแล้วอาทิตย์หน้าบอลก็มาแล้วรอก่อนยาวๆอย่างเนี้ยอีกเดือนนึงดูยาวๆเหงาเหมือนกันไม่ได้ดูอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจองก็จัดมาลูกท้ายปล่อยมือ ไม่ต้องขั้นนั้นหรอกโมดิโอ้โหเพิ่งจะ4 เกมเหมือนนั้นเล่นกับทั่วไปเนี่ยคุณเอเจพันชักไม่ชอบอินเนต้าว่ะอะไรวะเกี้ยวมาคู่ไวดีครับสวัสดีอาร์มคู่ไวโหทีมตึงไม่เล่นว่ะตึงเกินทับอยู่ปะเนี่ยน้องชายไม้ตบด้วยดีพี่ว่าเชลซีจะชนะไหมเจอใครอ่ะเจออาร์เซนอลไหมอ่ะอาทิตย์เนี้ยอยากจองก็จองมาเลิฟยูเล่นด้วยลิงก์หน้าโปรเลยครับจองห้องมานิวมาก่อนเลยทับมันช้านะจัดน้องนิวก่อนเลยเล่นด้วยลิงก์หน้าโปรครับโดเนทใช่พรุ่งนี้เอาคืนมาดิลิงก์โดหน้าช่องครับสนับสนุนเพจเล็กๆนี้ได้เลิฟยูเหรอหลังเกี้ยวอีกอะมาเฟมาดิโดนเตะออกเพื่อผมว่าสูสีว่ะอาร์เซนอลกลับมาก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะอาร์เซนอลน่ะกลับมาจากเบรกทีมชาติอ่ะเอาหิวมาม่ากินแต่มาม่าเหรอสงสัยโหดจัดแต่โดนแพ็คลิเบอรี่ไปปะเนี่ยแล้วทับหายเดี๋ยวทับค่อยมาต่อเกมีฟุตบอลครับคุณบุญธรรมเล่นด้วยจองคิวลิงก์หน้าโปรครับโดเนทขึ้นจอ50 โลครับหรือแม่ก็ซับพอร์ตมาซับทางเฟซได้เล่นกันทุกวันอะซับทางเฟซเนี่ยดินิสรอเลยเหรอเปิดโมงอีกแล้วอ่ะดินิสรอมาซับทางเฟซได้ฮะพี่ทิ้งทับไม่ทับหายไปนานแล้วทับไม่ตอบด้วยเกมยิงปืนเฉยปั่นเฉยจัดสิมอสคืนนี้เดี๋ยวจัดฟูลไบเยนไม่รอแล้วจัดทั้ง3มันเลยจัดทั้ง3เลย
จะทำสายฟูลทีมรายงานตัวเนี่ยไม่มียังไม่ได้ทำคลิปเลย Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. เนี่ยรอรอบ It's เบนยังไม่ hardly a รู้ว่าขอ surprise ให้ that มา everybody has รอบ come เบน here ซื้ in อลิ their ขสิทธิ์รอบ droves, เบน this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game. เฮ้ย Well, the pre-match build-up has been... There's the shot! เกินไปไหมอ่ะ So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture? ไปแล้วครับวินิ Yeah, ซิอุส Alisson. He's an excellent shot stopper, Peter, first and foremost. But he's just as good at creating chances as he is snuffing them out. He can spread the ball out quickly to both wings, whether it be with an accurate long pass or a quick throw, and that places him in the top order of the world's โอ้โห keepers. อากิมีสองดอก They'll ครับวันนี้ certainly ยัง be leaning heavily on เอาช him. นะ และจะยกเพื่อ Pressing's intense. เองจะราโบ and it's น่า paid ทำไม off. อ่ะ Now that looks a decent ball. เองจะยกทำไมอ่ะวินิซิอุส Mbappe. แล้วโดนเลยนะเนี่ยเผลอๆไป This is the time you need that pace. Threads ไป one ดัน in. แรงแล้วจัดไปครับเปลี่ยนโปรอีกแล้วเหรอเมื่อกี้แค่โปรนี้ไม่ใช่เหรอ Beckham. ไป A lot of space here, a real opportunity. ไปแล้วครับโมดริช โอ้โหช้าไปอยู่ที่3แล้วคุณเมจิสายฟูลทีมรายงานตัวครับสวัสดีคุณเบสด้วยฟูอะไรอะวันเนี้ยพูดอย่างเงี้ยฟูอะไรดีกว่า Moved on forwards. เอาเว้ย He's got plenty of space out wide here. ไป Bellingham. Spread out to the left. Yeah, they were looking for a counter attack. Oh, well พี่ played, กระ well ตุก sorted เกิน out. เสียงภาคอังกฤษครับเฮ้ยได้หม่ง Now แล้วนะ here's the delivery. โอ้โห And he gets rid in a hurry. They want to be quick here. It's breakaway ที่ time. 11เชลซี Now it's Mbappe. เชลซีหรือแมนยู And it's Man De U. Bruyne. โอ้โห And there's the end ถ้า of วัน the นี้ first พี่กด half. แรงขอให้เจอผ But ม it has been a half largely of could haves and should haves. Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a เสียง goal. ภาคอังกฤษนะ But it's certainly not for the want of trying. Yeah, So don't nothing to bully. show as yet. At the break, จั it's ดไปน้อง 0-0. ไผ่ thank you So your views on the อยาก first โดน half? บุลลิ Well, they look เมื่อ lost วาน for ยังไม่หนำ ideas ใจเหรอ and วะ lacking in talent, which เมื่อ all วานยัง contributes ยัง to ไม่หนำใจ a อ่ะทุลิ chronic ตอ่ะ case of impotence. An intriguing half, lacking only in goals. The score Yeah. 0-0. ดีมาเรียไปครับ ผมดี3มา4รอบเอ้ยเดี๋ยวก็ขึ้น เน็ตมีผลไหมครับเวลาเจอเพื่อนยังไงอะแหลกเหรอ And the action is back on หมา the ยถึง way. ความแหลกเหรอ So deadlock still as the second half begins. เอานะครึ่งหลังเอานะ ประตูโดนประตูเดียวพอครับ Bout of passing here, really easy on the eye. ประตูเดียวพอ Mbappe going face to face with his great rival. Look at the space. ยา Haaland! กอยากโดนบิ And ย่า he จัด looked ไป every เปิดบิ bit ย่า the เลย assured keeper there. Haaland simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. Oh, good read. เอ้า Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing. มาดิ And he was quick to react. นั่นแน่ Pressing นั่น is แน่ high ดัก and ดีซะ relentless. ด้วยไปดิครับ Alexander-Arnold. Very little to report from an attacking perspective. Jim, it's a cagey old game. Oh, here's a chance! นี่ไง อยากโดนบิย่ามา อยากโดนบิย่าก็มาดิไม่รู้จักบิ Perhaps ย่าลูก deserves a ปั่น little ไป bit แล้ of ว sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's Yeah, clear Goldie, that the don't keeper was mind. excited by his defence, Up and that by the mate. time he Man, picked I up don't the flight know of how that, to it was too late. คุณวังทุก
ไม่เข้ามันยิงได้ยังไงวะเนี่ยลูกนี้ยังงงอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยลูกเขียอีกแล้วโอ้โหยอมเลยคำว่าสมาธิมันไม่เคยมีในหัวจริงๆว่ะYeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell, which for me deserved that equalizer. ดอนนาเนี่ยไม่ What about the pass, Peter? It was played so intelligently, and he picked out the perfect target. คนอื่นอาจจะว่าเก่ง And that has added a whole new complexion to the game. ไม่ใช่ Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely up now. เกือบได้เดี๋ยวรอเลยถ้าทับยังไม่มานะหรือว่าทับมาแล้วก็บอกหน่อยแล้วกัน Spain with their first corner, the first in the game for either side actually. ไม่ไหวว่ะ Struck first time. Nedved with the clearance. เข้าทางเขาจะด้วย Germany can start a counter here. สวย Now it's De Bruyne. David Villa. ไป Modric. เสาสองสวยกระแทกดีครับผมมาเล่นน่ะกระแทกดียากเฮ้ยมูดิได้อยู่นะ They'll want to make the most of this turnover. He'll try from นี่ distance. โอ้โหกะจะฟุก2ลูกติดขอบคุณจันบีมากผู้ติดตามนี่อยากโดนนะเล่นน่ะโอ้โหล้ำว่ะ Finds himself offside. You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late steal here. DeMarco is looking to set free a runner. 4 นาทีบาป Mbappe, ball swung in, and the keeper beats it away. จานฟาว Whistle's gone. That's a foul. ได้เอาเรื่องนะเรียกฟาวได้นะช็อตนี้นะเล่นฉลาดจัด AI สวัสดีคุณฮีด้วยนะครับผมจองครับติดจองอยู่ครับผมคุณฮีเอาโหจูดปล่อยบอลเฮ้ยได้ว่ะ And here's Di Maria. แล้วกุล Massive leap. And with that, the ที่บ่าโห final ดไหม whistle. ย่างโหด The game chock full of moments and talking points. It could โค have ตร gone เกิน either เอา way. ก็มันบุกอยู่อ่ะ But chose in ก็ the จ้าง end กรรม to การ share มา its นี่ spoils. ก็จ้างกรรมการมา GG ครับสวัสดีคุณฟ้าด้วยจองคิวลิงก์หน้าโปรเลยครับโดเนทขึ้นจอมาเกี้ยวทับมันหาเกี้ยวอ่ะบอกทด4ก็4 คูณ 2ไงหรือว่า4 คูณ 2ไม่ได้8ฮะ4 2 8เนี่ยก็เล่นกัน2ทีมไงมันถดให้ฝั่งละสีกลายเป็น8ขอบคุณไลค์ครับเข้าอยู่มาขอบคุณติดตามครับคุณจุลจักรคุณจุลจักรคารีขอบคุณไลค์ครับผมสงสัยต้องเอาเนมากับลองฟันบัตเทนนะดิมาเรียกาก้ากลับก่อนเอามาเล่นคู่บราซิลด็อกบาพูดถึงบราซิลเจอโปรไฟล์บราซิลเลยบังเอิญเกินดีครับเอ้ยเนี่ยด็อกยังอยู่บอกวะลืมด็อกเลยว่ะเฮ้ยด็อกมาบอกวะวันนี้เฮ้ยด็อกมาบอกวะเฮ้ยด็อกอยู่ปะเนี่ยด็อกเอ้ยลืมด็อกเลยว่ะด็อกอยู่ปะเล่นด้วยจองคิวแล้วครับคุณจุลจักรลิงก์หน้าโปรครับเอ้ยด็อกอยู่ปะเนี่ยถ้าลืมด็อกเลยว่ะ
สนับสนุนเพจลิงก์หน้าโปรแล้ว50โดขึ้นจอแล้วครับมาดิสวยด็อกบอกเอาด็อกอยู่ปะเนี้ยด็อกอยู่ปะเนี้ยสวัสดีครับมาดิน้องเกียวสวัสดีสจด้วยครับผม Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions. Conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here. Points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates, but regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Oh, Neymar วิ่งเข้าใน Now that's well seen too. ออกปีกก็ได้ Now it's Mbappe. Now it's Bellingham. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Portugal clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. Bellingham. And here's Neymar. สวยเรียบร้อยโอ้โหงงบัตเทนบอกไม่เข้าได้ไงวะ very necessary. สวัสดีครับในลูกนี้ Oh, he's done very well to take that back. Rijkaard. Neither side yet able to find the net.ล้ำ And here's Di Maria. ล้ำ And the whistle's gone, presumably for ทำไมไม่ offside. บาลงแล้ววางไม่เก่งไงลิเบอรี่หน้าเปิดไหมครับชอบนะคุณเบนลิเบอรี่ครับช่วงกำลังโหดแต่ดูเขาอยู่พอดีสู้ต่อไปครับ He's found a way through. โอ้ Oh, it's come loose. And that's been intercepted. กระตุกอีกแล้ว Mbappe. Spread out to the left. Rijkaard. ฟับ And it's Van Basten. And here's Neymar. He's had a hit. Oh, it's come loose. A reprieve, albeit perhaps momentary. That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way. ใช้ไอโฟนครับผม Neymar.แล้วบาเทนมงไม่ได้เลยว่ะทำไมสายเปิดมง They need to play this quicker in transitions like this. Van Basten gets his pass away. ไม่ได้ยิงอีก And the half-time whistle goes. Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it. Plenty for the key figures to mull over, but it remains goalless. How's the first half compared with your expectation? I think it's been a very impressive defensive effort. They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well. So they head in no further forward. The score here still 0-0. วันนี้คนน่าจะแบบเปิดเยอะนะพวกด็อกบาร์กับลิเบอรี่อ่ะลิเบอรี่น่าเล่นจริงเว้ย Here we go again. Spain clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes, things really should improve. Well seen, saw that coming. Now it's Mbappe. That pass isn't the best. And it's Di Maria.
Di Maria will not want to lose out here, not against this opponent. จูดเจอจูดเข้าไปดีครับ Now มี the คิวเวอร์ชั counter. น Now it's Mbappe. ครับ Rijkaard cuts it out. Out to the left it goes. Kaká. That's good pressure, closed him down มันมี quickly. ตัวรองว่ะ The most accurate pass. Bellingham. Lovely feet. Looking for options for โอ้โห movement. โดนบางดีอาร์ตโอ้โหดีอาร์ตบางเหลี่ยมนี่โคตรดีเลยมีไฟด้วยอยากรีบเกินจองคิวโชว์ไหมไฟอยากเจอว่ะพูดมาขนาดนี้รีบเก่งแค่ไหนวะไปครับ Well, he certainly caught him there. It's a พี่ free เก่ง kick. มากไม่ใช่แหละ Well, you might think he got โกง off ไม่ได้ lightly. เก่งอะไร It's เลย just a verbal warning. ถ้าเก่งนี่น่าจะแบบยิงคุณนะพี่ผมแชร์รูปพอลุนเข้ามา แต่ผมคืออะไรวะมันคืออะไร Kaká. This is what good chemistry is all about. And it's hoisted clear. เข้าทางเฉยอะไรครับหน้าพูดเดี๋ยวฮัลโหล Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness. อะไร You นะ can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to ร everyone อยติด else's. กองหลังครับจับไปครับไอ้นั่นไงมาอะไรนะมาเตเรซี่พวกวันบูเต็งพวกนั้นนะพวกนั้นแม่ Spain take the lead. Look, experienced voices need to be heard น่า now, จะร้อนอ่ะ along with good purpose and ไอ้ urgency, อย่างนั้นอ่ะ and they can get right back into this. Kaká. สวยแล้วไหลไหมลูกสอง It's โอ้โหไม่ไหลว่ะ And the keeper passes the ไม่ไหล test. เฉย Van Basten sparked a tremendous ได้ stop หมด there, พอ and I ยัง think เก่ง it's พอ fair to ตอน add นี้ยัง he ไม่ just เก่งอีกเหร wasn't อ expecting it. โชว์โคกหน่อยจัดไป Ruben Dias is there and he can get that clear. Alexander-Arnold. โอ้โห good จะโชว์ read. โคกจะจ่ายติดว่ะ And here's Di Maria. Yeah, we get to see this more and more. Defenders โอ้โหเสี popping ยบ up ดี in these เสียบเลยนู positions. โนเมนเดส Spain surely have to be commended for their drive and desire. Most teams would be taking the easier defensive ไม่อยากจะ route by คิด now. ภาพอื้อหือ Bellingham! Goal! เรียบร้อย Portugal are level. ตานี้ขอ 4-0 เกินไปหวานุชาทำไม่ได้เลย All ว่ะ over in seconds. That's what they can do เลิฟ to ยุง you. ก็ไปกิน Well, มา talking ม่าเลย about นะ being hit on the break, the ball was in Oh, their net before they it's could even fine. organise their defence. It was fast and furious and all but unstoppable. เช็ดเต่าเข้าไปด้วยสงสัยต้องซ้อมบ่อยๆแล้วครับซ้อมให้หนักกว่าเดิมจะได้เล่นคมกว่านี้อื้อหือเกมรับนี่ยังเด็กน้อยอยู่เลยนะเราเนี่ย Portugal grab the equaliser and we're all square. Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner. And that interception was most necessary. Bellingham. And here's Di Maria. อ่ะ Whistle's ฟาว gone, that's a foul. ยิงไกลไม่ได้ไม่เป็นเลยอยากให้มีแคมเบลแคมเบลนี่หายไปเลยนะแคมเบลนี่หายไปเลยอะคือได้แคมเบล The มา ref's ตัว been ใหม่ก็ lenient ถือว่าโห here. ดมากนะแคม Yeah, เบล they'll get too many more chances. ลองลากไปทางอื่นทางไหนอะเอ็มยูบอกมาหน่อยดิเทคนิคอะเปิดหม่งไม่เป็นอะขอตึงๆมันไม่ตึงว่ะ Very little time to go and they have a free kick in a really promising area. Well, I think the technical challenge is doable. This could depend on the amount of power. โอ้โห 1-2 ผมกดให้มันยิงไปเลยไม่ยิงให้นะ Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the mixer and quickly. โอ้โหบัตที่ไม่กระโดดเลยเหรอวะซื้อมาทำไมเนี่ย It's a decent หมด chance to จานไม่งั้น counter-attack. โดนสวย Oh, Red, nice interception.
จานใช้แผนนี้หายไปแล้วคุณแบงค์โจ๊กเกอร์ลากให้มันง่วงอ๋อเปิดสตันนิ่งมันต้องหาจังหวะด้วยมันต้องหาจังหวะด้วยมันง้างตีง้างเนี่ยพวกสีม่วงSpain certainly had some good moments, Peter. There were plenty of encouraging spells that more should have been made of. ชีวิต So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage. So from us both, a very good evening. ได้ฝั่งเขาด้วยโอเควันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับวันนี้มีธุระวันจันทร์วันแรกของการทำงานพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนักเตะอย่างพวกฟองริเบรี่นะครับดิดิเย่ด็อกบาอะไรแบบนี้